มาดูเคส312D ครับขุดสระกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรนะครับพื้นที่ขุดประมาณ2 ไร่ครับก็จะขุดตามขอบของที่นะครับก็จะมีตามมุมก็จะขุดหลุมเป็นร่องลึกครับเพื่อกักเก็บน้ำส่วนขอบก็จะยกระดับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งตื้นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับทางขอบถนนเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับตอนนี้ให้ดูลองเมฆบังแดดให้ผมครับตอนนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่สักครู่ก็ต้องมีแดดอยู่ความลึกน่าจะประมาณ3 เมตรเป็น2 ชั้นอันนี้ใกล้
เสร็จยังขุดถึงแค่นี้นี่ไปโน่นนี่ขอให้ดูขอบสระน้ำมีความสวยขุดแล้วท่านี้ก็เป็นดินถมไปเลยครับอันนี้กว้างเท่าไหร่กว้าง3 เมตรลึกหน้ากว้าง4 เมตรครับตัวนี้เดี๋ยวเคสเต็มบุ้งกีตัดเต็มบุ้งกีจนล้นแล้วก็จะขุดร่องมีขอบมาเลยครับตามขอบร่องมาตรงนี้จะเป็นร่องลึก4 เมตรครับตรงนี้ท่านี้ก็จะเป็นตื้นๆประมาณ1.5 เมตรครับแล้วก็เข้ามาที่มุมตรงมุมนี่จะลึกเหมือนทางนู้นเลยครับนี่น้ำซึมแล้วไว้กักเก็บน้ำตามมุมครับแล้วก็ขึ้นมาก็
ให้เป็นทางน้ำไหลมาจากทางนู้นครับให้มารวมน้ำกันอยู่ตรงนี้นะครับขุดยาวไปนู่นขอบตามขอบเลยครับกว้างอันนี้น่าจะกว้าง2 เมตรครับยาวครับสวัสดีครับ